วอร์ดเรนเจอร์ป้ายแดงนะครับ รถคันนี้ยังอยู่ในศูนย์อยู่ เราบริการติดตั้งถึงขนาดในศูนย์เลยนะครับ เยอะแยะ รถมากมายวันนี้กดล็อกนะครับคลายล็อก ล็อกครับคลายล็อก เปิดรถ เข้าไปเสียบสตาร์ท สตาร์ทได้ ระบบจบครับ สวยงาม ตัวนี้ได้กุญแจ2 ดอกนะครับผมมีปัญหาอยากติดตั้งโทรมานะครับ 0860667975